สู้อยู่นั้นประมาณปีหนึ่งแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีความสุขจนในที่สุดก็ตัดสินใจแล้วก็ไปค่ายที่กรุงเทพค่ายยุวคิดบ้างค่ายอะไรบ้างแล้วพระเจ้าก็ใช้มัทธิวบทที่6 ข้อ 33ท้าทายผมอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นแล้วก็มีโรงเรียนพระคริสตธรรมเขาก็เอาไปสมัครมาด้วยก็เขียนส่งไปเลยนะกลับมาที่โบสถ์ผมก็บอกสบผมว่าผมอย่างนี้นะเขายังถามว่าจริงเหรอน้องแต้นะถามผมหลายครั้งอยู่นะแล้วเขาก็ติดต่อผมให้อีกที่หนึ่งนะในสุดก็ใกล้เวลาจะเปิดผมก็รีบก็ไปที่ผมสมัครไว้ทั้งที่เขาไม่ได้ตอบรับผมมานะผมก็ไปเลยอาจารย์บอกว่าโอ้มาได้ยังไงนะก่อนยังไม่เปิดเลยเนี่ยแล้วได้รับจดหมายผมว่าไม่ได้รับแล้วมาทำไมมาได้ยังไงผมว่าไม่รู้แต่ผมคิดว่าถ้าผมอยู่บ้านผมเปลี่ยนใจอีกแล้วนะแต่ก็ไปก็ขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่ก้าวนั้นมาก็ชีวิตก็ออกมาแบบนี้อยู่ตลอดและยิ่งเดินยิ่งมั่นใจยิ่งเดินยิ่งรู้สึกว่าอ๋อนี่เป็นทางที่พระเจ้าให้ผมเดินชีวิตช่วงหลังนี้ก็กับช่วงแรกผมก็แตกต่างกันรู้สึกมันมีความหมายขึ้นรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกว่าท้าทายรู้สึกมีค่ามีความหมายนะครับหลังจากที่ได้มอบชีวิตให้กับพระเจ้าจริงๆนะครับซึ่งต่างกับชีวิตเมื่อก่อนก็เป็นคริสเตียนแต่ดูเหมือนคริสเตียนตามใจตัวเองตอนนี้เป็นคริสเตียนตามใจของพระเจ้าจริงๆนะครับก็เพราะว่าชีวิตคริสเตียนเราก็ผมคิดถึงประสบการณ์ผมก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละผมว่าผมไม่รู้เราอยู่ในสภาพการไหนนะแต่ว่ามันจะมีการต่อสู้อยู่นะผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องออกมาเป็นนักเทศน์เหมือนผมนะเข้าใจนะผมก็ย้ำหลายครั้งแต่คุณต้องอยู่ด้วยหัวใจว่าพระเจ้าจะให้ผมเป็นยังไงผมก็เป็นอย่างนั้นพระเจ้าจะให้ฉันทำอะไรฉันก็ทำอย่างนั้นคือมีหัวใจแบบนั้นนะมีหัวใจอย่างนั้นซึ่งในคริสตจักรหลายแห่งคริสตจักรอาจารย์นุภาพคริสตจักรของอาจารย์เอาเรียกหรืออะไรหลายคนก็ทำงานมีอาชีพของเขาแต่ในโบสถ์เขาถูกเรียกว่าศิษยาภิบาลหรือเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้รับใช้เช่นคนหนุ่มคนหนึ่งที่ฟิลิปปินส์ที่เขาว่าเป็นหัวหน้า Microsoft หรืออะไรที่คิดโปรแกรมไอคอ7หรืออะไรi7 นั่นนะเป็นคนฟิลิปปินส์คนหนุ่มเขาก็มีงานของเขานะงานดีๆแต่ขณะเดียวกันหัวใจเขารับใช้พระเจ้าเต็มที่นะครับแล้วก็มีงานรับใช้เข้าไปเลยหรืออะไรเข้าไปได้ไปเลยทำเลยแล้วก็ดูแลคนสร้างคนเขามีทีม G12 ของเขานะครับแล้วถึง144ของเขาด้วยแล้วเขาก็ถูกเรียกว่าศิษยาภิบาลเป็นผู้รับใช้ทั้งที่เขาก็มีอาชีพของเขานั้นหมายความว่าเขายินดีให้ชีวิตของเขาเพื่อพระเจ้างานเป็นเพียงแต่ตัวส่งเสริมให้เขารับใช้แค่นั้นเองผมว่าคริสเตียนทุกคนนะมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะตามหลักพระบิดาก็เป็นอย่างนั้นฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนว่าและเราจะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างไรหรือดำเนินในน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างไรซึ่งพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเรานะในท้ายของหน้า78บอกว่าเป็นดั่งเมล็ดพืชซึ่งผ่านเข้ามาในความคิดและเมื่อเรายอมรับมันจะตกไปในดินที่ดีและเกิดผลนะแห่งความรอดความเจริญรุ่งเรืองความเข้มแข็งมีความหมายมากขึ้นแต่ถ้าเราสงสัยถ้าเราไม่ตัดสินใจถ้าเราไม่มอบถวายจริงๆหรือเราทำแบบเอาบ้างไม่เอาบ้างก็เราก็คงไม่สามารถจะไปตามพระประสงค์ที่ดีของพระเจ้าหรือไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นหลายครั้งผมได้ยินคริสเตียนคนนั้นคนนี้พูดไม่เห็นมันมีอะไรมันยังไงผมคิดว่าสำคัญคือเขาไม่ได้ถวายตัวกับพระเจ้าเต็มที่คือหมายความว่าดำเนินชีวิตคริสเตียนตามใจของตัวเองไม่ได้ดำเนินชีวิตตามใจของพระเจ้าจริงๆมันจะไม่เห็นอะไรและแตกต่างกันลิบลับเลยนะในประสบการณ์ผมอยู่ทั้งสองอย่างและผมเห็นว่ามันแตกต่างกันลิบลับเลยคนละอย่างคนละฝ่ายนะครับนั้นมีคำหนึ่งเขาบอกว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีกับเราและถ้าเราร่วมมือกับพระองค์พระเจ้าจะทำให้สำเร็จอย่างแน่นอนเราเชื่อไหมพระเจ้ามีแผนการที่ดีกับเรานะแต่การเชื่ออย่างนั้นไม่พอเราต้องร่วมมือกับพระเจ้าเราต้องร่วมมือกับพระเจ้าและเมื่อเราร่วมมือกับพระเจ้าสิ่งดีสิ่งใหญ่สิ่งอัศจรรย์จะเกิดขึ้นผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่อนะเพราะชีวิตผมเห็นเป็นอย่างนั้นขอพระเจ้านำเราใน1 เธสโลนิกาบทที่5 ข้อ 24ว่า
พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นสัตย์ซื่อและพระองค์จะทำให้สำเร็จเห็นไหมพระองค์ดับไปเลยมันมีอะไรพลาดไม่เคยเป็นไม่ได้ครับในนี้บอกว่าพระเจ้าทรงเรียกท่านนั้นสัตย์ซื่อพระเจ้าผู้ทรงเรียกเราพระเจ้าผู้มีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตเราสัตย์ซื่อพระองค์จะทำให้แผนการของพระเจ้าในชีวิตเราสำเร็จแน่นอนในพระเจ้าไม่มีผิดพลาดไม่มีล้มเหลวและในแผนการของพระเจ้าในน้ำพระทัยของพระเจ้าย่อมดีที่สุดเราเชื่ออย่างนั้นไหมตอนที่เมื่อผมที่บอกว่าไปพะเยาอาจจะอยู่ในบรรยากาศด้วยอะไรด้วยแต่ผมคิดว่าลึกๆคือพระวิญญาณทำงานแหละตอนที่ผมอยู่พะเยาแล้วออกไปถวายตัวเนี่ยผมไม่เข้าใจอะไรมากนะครับและคริสตจักรสมัยนั้นก็ยังไม่มีการสอนอะไรแบบนี้มากมายก็แบบเรื่อยๆไปแต่ผมคิดว่าพระวิญญาณทำงานแต่เมื่อผมกลับมามันก็มีการมาคิดทบทวนผมไม่เคยคิดจะถวายตัวและในภาพของผมเนี่ยความคิดเกี่ยวกับผู้รับใช้ลำบากแล้วก็ไม่มีใครยอมรับไม่มีเกียรติไม่มีเงินมันตรงกันข้ามกับผมทุกอย่างที่อยากจะเป็นมันไม่มีอะไรนะผมว่าไม่เอานะครับและถ้าจะไปจริงผมรู้สึกว่าเหมือนกับผมจริงๆตอนนั้นบ้านกิจการไม่ใช่ใหญ่โตไม่ใช่มีบ้านไม่มีจะมีร้านเหมือนกับพ่อเขาสมัยนี้เป็นร้านบ้านเช่าและอะไรอยู่ก็พออยู่มีกินก็มีเงินใช้แต่ผมสาวเหมือนผมมันจะต้องสละอะไรผมมากมายอยู่นะแล้วรู้สึกว่ามันไม่ยอมมันจะยึดไอเศษอะไรไว้อย่างนั้นถึงขั้นที่มันไม่ใช่มีอะไรดีมากมายนะในการจะเดินไปกับในทางของพระเจ้าแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ละผมพระเจ้าสัตย์ซื่อแต่เมื่อผมถวายตัวพระเจ้าก็มีวิธีนะครับหลายอย่างที่นำผมเข้ามาก็ไม่ใช่เพราะผมมีอะไรดีและพระเจ้าขาดผมไม่ได้แต่ผมว่าพระเจ้ามีพระคุณพระเจ้ามีพระคุณสำหรับเราทุกๆคนพระเจ้าก็ใช้หลายวิธีจะช่วยผมกลับเข้ามาในทางของพระองค์เพราะพระเจ้าสัตย์ซื่อและขอบคุณพระเจ้าผมไม่ดื้อสุดๆนะก็ดื้อเยอะแต่ไม่ดื้อสุดๆก็ในสุดก็ทนไม่ได้ก็โอเคแล้วแต่พระเจ้ายอมกับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่นำพาผมมาถึงจุดนี้ในขั้นนี้แล้วก็เหมือนที่เคยพูด ว่าถ้าย้อนกลับไปอีกจะตัดสินใจยังไงผมว่าจะตัดสินใจอย่างนี้แหละดีที่สุดแล้วสำหรับผมในการเดินอยู่บนน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับอย่างแรกในหน้าที่79หนึ่งบุคคลที่ฝักใฝ่ในฝ่ายเนื้อหนังนะก็คือคนเรามีอยู่2แบบหรือคริสเตียนมีอยู่2แบบหนึ่งคริสเตียนแบบเนื้อหนังนะในปฐมกาล25-23บอกว่าชน2ชาติอยู่ในคันของเจ้าและประชาชาติทั้งสองเกิดมาเจ้าต้องแยกจากกันหนึ่งจะแข็งแรงคนหนึ่งจะรับใช้น้องเราเห็นว่ามี2คนนะเอซาวเป็นสัญลักษณ์ฝ่ายเนื้อหนังยาโคบเป็นผู้ตามพระเจ้าสัญลักษณ์ในฝ่ายวิญญาณนะซึ่งในโรมบทที่5ข้อที่5ถึง8ผมไม่อ่านนะเราดูเองปักใจอยู่เนื้อหนังกับเนื้อหนังปักใจอยู่กับฝ่ายวิญญาณก็ฝ่ายวิญญาณแล้วเห็นว่าเอซาวนะเราดูว่าเอซาวเป็นบุตรหัวปียาโคบเป็นน้องถูกไหมแต่วันหนึ่งเอซาวไปล่าสัตว์มาใช่ไหมแล้วก็เหนื่อยแล้วก็อ่อนแล้วก็กลับมาที่บ้านได้กินถั่วแดงต้มไม่รู้ถั่วแดงจะมีกลิ่นแรงขนาดนั้นธรรมดามันก็ไม่กลิ่นไม่แรงนะแต่คนเราหิวนี่นะอะไรมันตาลายหมดอ่ะกินอะไรก็เข้าจมูกมาเลยถ้าหิวนะใช่ไหมฉะนั้นเขาไม่ได้กินเข้าไปในครัวเห็นน้องต้มถั่วแดงอยู่ก็ขอนะน้องก็เลยว่าขายสิทธิบุตรหัวปีให้สิใช่ไหมซึ่งในสุดเอซาวก็ยอมนั่นคือเขาตามเนื้อหนังแต่เขาไม่ได้เป็นตามฝ่ายวิญญาณซึ่งจริงๆในสิทธิบุตรหัวปีนั้นในฝ่ายวิญญาณเป็นอย่างนั้นแล้วที่เขาจะได้พรนะครับแต่เขากลับเลือกอีกด้านหนึ่งอันนี้เราเหมือนกันชีวิตคริสเตียนเรามี2ฝ่ายหนึ่งฝ่ายเนื้อหนังฝ่ายหนึ่งฝ่ายวิญญาณนะเราจะเลือกเอาฝ่ายใดนะบุคคล
คนที่ฝักใฝ่ฝ่ายเนื้อหนังก็พึ่งตัวเองไม่ให้พระเจ้าไปมีส่วนนะและบางอย่างเขาอยากกระทำเขากลัวพระเจ้ามามีส่วนแล้วจะไม่ให้ทำนะครับแต่เขาก็เลยไม่อยากจะให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนเพราะเขารู้ว่าถ้าพระเจ้ามามีส่วนพระเจ้าไม่ให้ทำแน่เพราะมันผิดกับแนวทางของพระเจ้านะในหน้าทำไปได้บอกว่าวิถีของเนื้อหนังเป็นยังไงคิดถึงแต่เนื้อหนังนะสองขอทำแต่สิ่งที่นำไปสู่ความตายอะไรบ้างที่เป็นสิ่งเนื้อหนังในคริสเตียนเราอะไรบ้างเป็นสิ่งที่นำไปสู่ความตายความบาปฮะเงินเหรอใครว่าเป็นเงินนำไปสู่ความตายเอามาให้ผมเลยจริงๆใช่ก็คือในการเอาไปซื้อยาเสพติดไม่ได้ไม่ถูกแน่ตามเนื้อหนังมีอะไรอีกตามเนื้อหนังอะเล่นไฮโลแน่นอนตามเนื้อหนังทำไมเขาไปเล่นไฮโลเพราะอะไรอยากจะได้ก็คือมันแทงไอ้นี่ยิ่งถ้าไอ้เขาเรียกว่าอะไรแทงตัวเดียวอ่ะมันจะได้กี่เท่าไม่รู้จำไม่ได้แต่ถ้าแทงสูงต่ำมันจะโอกาสขึ้นต่อขึ้นมันจะได้เท่าเดียวโต๊ะกับเต็งใช่ไหมไม่รู้ได้กี่เท่าถ้าโต๊ะได้5ค่ะเป็นเจ้ามือก่อนค่ะเด็กเขารู้นะก็ทำไมอยากจะชอบไปเล่นอยากจะได้โลภโดยไม่ต้องออกกำลังไม่ต้องไปทำงานก็ได้มาเยอะๆมีเนื้อหนังถูกไหมนะครับมีอะไรที่เป็นเนื้อหนังแต่เป็นสิ่งที่นำไปสู่ความตายฮะอะไรนะอาหารก็เป็นเนื้อหนังอย่างนั้นไม่ต้องกินอ่ะฝ่ายวิญญาณอ่ะกินมากเกินไปนะและไม่ควบคุมการกินนั่นก็คือตามใจเนื้อหนังกินเยอะเกินไปนะครับอันนี้แน่นอนไปตามเนื้อหนังหรือว่าไงกินแบบว่าชุดหนึ่งเงินเดือน 5,000 แล้วไปกินชุดหนึ่ง 3,000 อย่างเงี้ยเพื่อจะรู้สึกว่ามันมีหน้ามีตา enjoy หรืออะไรผมว่าอันนี้คือสำคัญที่อยากจะอวดนะนี่คือเนื้อหนังการอวดคือไม่ใช่ตัวกินตรงนี้แต่ทำไมกินอย่างนั้นนะครับเพื่อจะอวดหรืออะไรกันนะครับก็โอเคอาจจะมีอย่างอื่นอีกนะครับเยอะแยะความอิจฉานะหรือความโลภนะผมว่าเรารู้นะเวลาเราอยู่ในเหตุการณ์อะไรบางอย่างและความคิดเข้ามาเนี่ยผมว่าโดยทั่วไปเราพอจะรู้ว่าอะไรเนื้อหนังอะไรฝ่ายวิญญาณตรงนั้นนะครับเราจะคิดยังไงจะทำยังไงนะครับพอเราโตขึ้นมาระดับในฝ่ายวิญญาณเพราะว่าเราพอจะรู้อะไรมันเนื้อหนังเช่นว่าจันทร์มณฑาทำอะไรไม่ถูกใจผมหน่อยนะจะว่าไปผมรู้แล้วอันนี้เนื้อหนังมันไม่ถูกใจเราคือเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเรารู้ละหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเส้นของเราฝ่ายวิญญาณมันจะมีบอกแต่บางครั้งนั่นแหละเราคุมตัวไม่ได้หรือบางครั้งเราก็ยังปล่อยไปตามอย่างนั้นนั่นคืออันตรายของมันนะแผนงานหรือชีวิตของเขาที่เป็นศัตรูกับพระเจ้าหรือว่าแผนงานชีวิตบางอย่างนะมันตรงกันข้ามกับพระเจ้าหรือขนานกับพระเจ้าไม่ได้ไปตามวิถีของพระเจ้านะครับเขาต่อต้านและไม่สนใจกฎเกณฑ์ของพระเจ้าก็คือว่าบางทีฟังอะไรแล้วเหมือนอาจารย์ว่าหรือฟังอะไรแล้วมันรู้สึกว่ามันขัดกับที่เราเป็นแล้วก็เขาก็จะตีความไปอีกแบบหรืออะไรมันก็จะมีหลายแบบเช่นบางคนบอกว่า10 รถไม่มีแล้วในพระคัมภีร์ใหม่คือเขาไม่อยากจะถวาย10 รถแล้วก็หาข้ออ้างนู่นอันนี้หรือไม่มานมัสการก็ได้นะครับนั่งนมัสการอยู่บ้านคนเดียวหรือเราอะไรคนเดียวผมว่าไม่มีพระคัมภีร์สอนอย่างนั้นเขาพยายามตีความเข้าไปอีกแบบอันนี้คือเขาฝืนกฎเกณฑ์ของพระเจ้านะครับไม่ได้ยอมที่จะไปตามที่พระเจ้าทรงวางทรงนี้เพราะว่าบางอย่างมันขัดกับความต้องการหรือความเป็นของเขาเลยไม่อยากจะให้อยู่แบบนั้นนะครับสดุดี73 ข้อ 27อ่านด้วยกันไหม1 2 3เพราะนี่แหละผู้
การของพระเจ้าหรือพระประสงค์ของพระเจ้าหรือสิ่งที่พระเจ้าวางไว้สำหรับเราโอ้โหอันตรายเราอาจจะพินาศไปนะครับหรืออาจจะดับไปนะก็ดีเลยตอนนี้ได้พูดแบบนั้นนะครับงั้นผมว่าปลอดภัยที่สุดโดยอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าถึงแม้บางครั้งมันฝืนตัวเราถึงแม้บางครั้งมันเจ็บปวดบ้างหรือบางครั้งมันก็ไม่สนุกบ้างแต่ถ้าเรายอมผมว่าเราจะพบว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆมันตื่นเต้นมันจะมีความสุขมากขึ้นมันจะไหลลื่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทางของพระเจ้าตอนแรกมันเหมือนแคบแต่ยิ่งเดินยิ่งกว้างแต่ถ้าทางของทั่วไปนี่ง่ายสบายกันไปเรื่อยๆแต่ยิ่งเดินยิ่งแคบยิ่งเดินยิ่งเจ็บปวดยิ่งเดินยิ่งทุกข์นะครับอันขอพระเจ้าช่วยเราเข้าใจเนาะอันที่สองบุคคลที่ฝักใฝ่ในฝ่ายวิญญาณโลมบทที่8ข้อที่9ถึง11นะครับเราจะไม่อ่านละแต่ถ้าพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ใครเขาก็ไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนังแต่อยู่ใต้พระวิญญาณเนี่ยกำลังพูดถึงว่าละมันมีคริสเตียน2แบบเราพูดถึงฝ่ายเนื้อหนังนะที่เราพูดถึงแล้วยังไงคิดถึงตัวเองนะหรือทำแต่สิ่งที่ตามแผนการของตัวเองนะเป็นศัตรูตรงข้ามกับพระเจ้าแต่ฝ่ายวิญญาณเราเป็นยังไงในหน้าที่81หน้าถัดไปว่าบุคคลที่ฝักใฝ่ฝ่ายวิญญาณจะมีดังนี้ก็นะครับการใช้ชีวิตซึ่งมาจากการทรงนำของพระวิญญาณเขาใช้ชีวิตซึ่งมาจากการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับซึ่งหมายถึงว่าเขายอมจำนนอย่างสิ้นเชิงนะครับให้กับพระประสงค์ของพระเจ้านะแจ็คไม่ได้อยู่เนี่ยแจ็คเปรียบเทียบผมว่าเขาท่าเดียวเมื่อวานหรือวันก่อนที่ขึ้นไปกินข้าวผมเขาว่าเดี๋ยวนี้แจ็คเหมือนลูกกงอยู่ในอะไรก็กงอยู่ในหนังสติ๊กลูกกงกงจะอยู่ในหนังสติ๊กแล้วแน่ผมว่าเขาท่าไม่ก็ว่าแล้วแต่เจ้าของจะยิงเราเป็นเหมือนลูกกงลูกกระสุนเขาเรียกอะไรภาษาไทยเขาเรียกอะไรภาษาเมืองลูกกระสุนนะเราเป็นเหมือนลูกกระสุนแล้วแต่พระเจ้าจะยิงไปไหนก็ได้แล้วแต่ก็ลงแต่คริสเตียนเรานี่ชอบเป็นกงแล้วให้พระเจ้าเป็นหนังสติ๊กและให้พระเจ้ามาเป็นลูกกระสุนของเราถูกไหมเพราะว่าคริสเตียนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเราทำตรงข้ามนะเพราะอย่างนี้ผมว่าอันตรายและก็ไม่มีการเจริญขึ้นการชีวิตของเราต้องยอมต่อการทรงนำของพระเจ้านี่ว่ายอมเชื่อฟังยอมจำนนอย่างสิ้นเชิงถ้าคุณไม่ยอมจำนนอย่างสิ้นเชิงยากที่พระเจ้าจะทำอะไรในชีวิตของคุณได้อันนี้ผมพูดอยู่เสมอถ้าคุณไม่ยอมตายคุณจะไม่มีเป็นขึ้นมาถ้าคุณไม่ยอมตายจริงๆนะชีวิตใหม่จะงอกขึ้นมาไม่ได้นั้นชีวิตเก่าเราจะถูกพบว่าพระเจ้าจะทำต่างๆเพื่อจะให้ชีวิตเก่าตายไปเรื่อยๆตายไปและชีวิตใหม่จะค่อยๆงอกขึ้นมาตอนแรกมันเจ็บปวดนะครับแล้วก็ฝืนแล้วก็ทุกข์แต่สักช่วงหนึ่งมันจะดีขึ้นและมันจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะให้ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับโดยการทรงนำของพระเจ้าเรายอมขอเขาใช้ชีวิตที่ชอบทำด้วยความเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้นั้นก็สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อคนผู้นั้นยอมละชีวิตฝ่ายเนื้อหนังของตนนะเขาจะชอบทำนะหมายความดีขึ้นเรื่อยๆนะตามลักษณะของพระเจ้าเรื่อยๆด้วยความเชื่อแต่จะเป็นอย่างนั้นได้เขาผู้นั้นต้องยอมละชีวิตฝ่ายเนื้อหนังอันนี้เรากำลังพูดกับคริสเตียนนะเราไม่ได้พูดกับคนที่ว่าไม่เป็นคริสเตียนนะเราบอกว่าคริสเตียนมีฝ่ายเนื้อหนังและฝ่ายวิญญาณเห็นไหมฉะนั้นถ้าเป็นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังเราก็จะไม่เห็นการเติบโตขึ้นหรือชีวิตของเราก็จะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนคนอื่นก็สัมผัสไม่ได้ว่ามันมีอะไรดีนะแน่นอนมันไม่มีใครสมบูรณ์ทีเดียวนะแต่เราจะพบว่าถ้าโดยทั่วไปหรือเฉลี่ยผ่านไปปี2 ปีแล้วเราก้าวหน้าขึ้นไปบ้างหรือเปล่าหรืออยู่กับที่หรือบางคนถอยหลังด้วยนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะด้วยความเชื่อนะครับเราจะเหมือนพระเจ้ามากขึ้นชอบธรรมมากขึ้นแต่เราต้องยอมละชีวิตฝ่ายเนื้อหนังสลัดออกไปเพราะว่าอันนี้มันเป็นการต่อสู้ตลอดชีวิตของเราต้องต่อสู้อยู่เสมอนะต้องต่อสู้อยู่เสมอบางทีไปไม่สายไปซื้อซีดีมันเดินตามตลอดแล้วเอาซีดีโป้มาให้นี่เปิดให้ดูแล้วว่ามันก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นซื้อไปก็สักแผ่นที่บ้านนะนั่นไม่ได้ไม่ดีนะแล้วก็เนี่ยนะเนี่ยบ้าเลยแล้วก็
มีอย่างนั้นงั้นเราต้องตัดเนื้อหนังอยู่ตลอดบ้านมันจะจู่โจมเข้ามาตลอดในด้านแบบนี้ข้อขอพระวิญญาณของพระเยซูสถิตอยู่กับเขาพระเจ้าทรงรู้จักว่าก่อนที่จะเกิดพระองค์ได้ส่งเรามาในโลกนี้เพื่อภารกิจที่สำคัญเยเรมีบทที่1ข้อที่5อ่านด้วยกันครับ1 2 3เราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าที่ในครรภ์และก่อนที่เจ้าคลอดจากครรภ์เราก็ได้กำหนดตัวเจ้าไว้เราได้แต่งตั้งเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะให้แก่บรรดาประชาชาติเรารู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าขึ้นในครรภ์หมายความว่าเรายังไม่เป็นตัวเป็นตนนะ พระเจ้าก็รู้จักเราแล้วคิดยังไงก็คิดไม่เข้าใจนะแต่ในพระเจ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะรู้จักวิญญาณของเรา นะอัศจรรย์แต่มันเป็นอย่างนั้นนะครับมันเป็นอย่างนั้นเราจะไม่พูดถึงสารศาสตร์นั้นก็มีการถกเถียงคุยกันเรื่องนี้อยู่เยอะแต่ในความหมายก็ว่าพระเจ้ารู้จักก่อนเราเกิดพระเจ้ารู้จักก่อนเราเป็นเด็กทารกด้วยซ้ำพระเจ้ารู้เราแล้วและเวลานั้นเองนะครับก่อนที่เราจะคลอดออกมาพระเจ้ากำหนดเราไว้แล้วตั้งเราไว้แล้วนะครับเพื่อจะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าทำอะไรบางอย่างเราเชื่ออย่างนั้นไหมคิดอย่างนั้นไหมก่อนเราจะเกิดก่อนเรายังไม่เป็นตัวขึ้นมาพระเจ้ารู้จักเราแล้วและก่อนที่เราจะคลอดออกมาพระเจ้ามีแผนการสำหรับเราแล้วโอ้ก็พูดทั่วไปเข้าใจยากแต่ในความเชื่อในชีวิตคริสเตียนเราเห็นภาพอย่างนั้นนะและในความเป็นของพระเจ้าเราเชื่อว่าเป็นไปได้พระเจ้ารู้นะครับอนาคตพระเจ้ารู้อดีตพระเจ้ารู้ทุกอย่างเป็นสัพพัญญูในพระเจ้านะครับทุกอย่างอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าและผมว่าอันนี้เป็นที่คริสเตียนเราต้องเข้าใจมันไม่ใช่แค่เป็นภาษาภาพพจน์นะครับแต่มันเป็นความจริงคือมันไม่ใช่เป็นภาษาภาพพจน์ที่ว่ามันมีสัญลักษณ์สื่ออะไรบางอย่างแต่มันเป็นจริงตามตัวอักษรนั่นว่าสรุปง่ายที่สุดคือพระเจ้ามีแผนการมีพระประสงค์บางอย่างในชีวิตท่านแล้วตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะเกิดนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือว่าแสวงหาให้พบว่าพระเจ้าอยากให้เราทำอะไรเป็นอะไรแต่บางครั้งเราชอบว่าฉันจะเป็นอะไรทำอะไรแล้วขอพระเจ้าเจอด้วยนะมาร่วมกับผมแล้วทำให้สิ่งที่ผมคิดและหวังไว้ให้สำเร็จส่วนใหญ่แล้วเราเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นคริสเตียนนั้นนะคริสเตียนนั้นนะเพราะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่คริสเตียนฝ่ายวิญญาณแสวงหาพระเจ้าประสงค์อะไรแน่ในชีวิตผมและผมยอมสละทุกอย่างวางทุกอย่างลงเพื่อเดินบนน้ำพระทัยของพระเจ้าผมรู้ว่าไม่ง่ายและต่อสู้เพราะผมเคยต่อสู้อย่างนี้มาผมต่อสู้กับตัวเองมาเวลานั้นนานก่อนที่จะเป็นทหารพออันตรายเข้ามายอมนะครับพระเจ้าเอาเลยช่วยผมด้วยแต่พอผ่านอันตรายไปพระเจ้าผมไม่ไปแล้วเอาคนอื่นไปเลยผมจะถวายเงินเต็มที่ผมบอกกับพระเจ้าอย่างนั้นเพราะตอนนั้นผมขึ้นมาเป็นเฒ่าแก่แล้วออกมาเป็นทหารแต่นั่นไม่ใช่วิถีพระเจ้านั่นเป็นวิถีแบบเนื้อหนังแต่วิถีฝ่ายวิญญาณพระเจ้าอยากให้เราเป็นอะไรก็พร้อมจะเป็นเราเป็นเหมือนลูกกงอยู่ในหนังสติ๊กของพระเจ้าแล้วแต่พระเจ้าจะยิงไปไหนเรายอมทุกอย่างไม่อย่างนั้นเราก็จะว่าโอ้พระเจ้าอย่าไปทางนั้นไปทางนี้ตรงนี้เราจะบังคับพระเจ้าหันไปทางที่ผมว่าสติปัญญาของคุณกับพระเจ้าอันไหนดีกว่ากันนะครับ3เสรีภาพในการเลือกในที่สุดแล้วพระเจ้าไม่ได้บังคับเราเอซาวยอมขายสิทธิบุตรหัวปีเพราะเขาตัดสินใจแบบนั้นนะเขามองแค่สั้นๆความต้องการเฉพาะหน้าคริสเตียนมีปัญหาก็คือว่าเรามักจะมองเฉพาะความต้องการเฉพาะหน้านะมองสภาพแวดล้อมมองที่เราเป็นอยู่ตรงนี้นั้นทำให้หลายครั้งเราตัดสินใจผิดพลาด2เรามองด้านวัตถุสิ่งของมากเกินไปไม่มองฝ่ายวิญญาณคือเรามองเฉพาะสิ่งของต่างๆที่มันเป็นแต่เราไม่ได้มองทะลุขึ้นไปฝ่ายวิญญาณ2-3 อาทิตย์ก่อนผมบอกว่าพระเจ้าอยากให้เราขึ้นจากระดับทั่วๆไปในโลกวัตถุเนี่ยขึ้นไประดับฝ่ายวิญญาณและเราจะขึ้นไปได้ด้วยความเชื่อ
และถ้าเราทะลุขึ้นไปตรงนั้นเราจะมองอะไรชัดขึ้นง่ายขึ้นพูดอะไรจะง่ายขึ้นพระเจ้าตรัสอะไรเราจะสัมผัสได้ง่ายขึ้นไม่งั้นมันจะต่อสู้อยู่ตลอดในใจของเรามันจะต่อสู้อยู่ตลอดพระเจ้าตรัสอันนั้นบ้างอาจารย์เทศบ้างอะไรบ้างจะสู้อยู่มันจะยอมไม่ยอมไม่ยอมมันจะยอมมันจะสู้อยู่นั่นนะในตัวเรามันจะยากจนกว่าเราทะลุขึ้นไปข้างบนนะครับอันที่สามเขาไม่เพียงแต่มองสั้นไม่เพียงแต่มองแต่วัตถุแต่เขาดูถูกนะครับไม่เห็นความสำคัญของฝ่ายวิญญาณเอซาวดูถูกสิทธิบุตรหมอปีนะครับทำให้เขายอมขายสิทธิบุตรหมอปีด้วยเพื่อจะได้ถั่วแดงถ้วยเดียวโอ้ตอนหลังนะหลังจากน้องชายได้รับพรสิทธิบุตรหมอปีจากพ่อเขามาร้องกับพระเจ้าพ่อไม่มีพรอีกแล้วเหรอพ่อไม่มีอีกแล้วเหรอพ่อไม่มีแล้วพรสิทธิบุตรหมอปีมีอันเดียวเขาร้องจนตายก็ไม่ได้เพราะมันหมดแล้วนะครับก็น่าเสียดายผมคิดว่าคริสเตียนเราต้องระวังเรามาซาตานมันจะใช้สิ่งเหล่านี้มาล่อลวงเราจนสำเร็จเรามองสั้นเกินไปและเรามองวัตถุมากเกินไปและเราดูถูกฝ่ายวิญญาณนะนั้นพระพรฝ่ายวิญญาณมีเยอะที่พระเจ้าจะให้เราขอช่วยขอพระเจ้านำเรานะครับมัทธิวบทที่4ข้อ34มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระเจ้าทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้านะขอพระคำพระเจ้าปกป้องเราต้องมีพระคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตเพื่อจะต่อสู้ไม่อย่างนั้นการทดลองเข้ามาเราจะสู้ไม่ได้ฉะนั้นถ้าเราไม่เฝ้าเดียวเราไม่ใช้เวลากับพระคำสิ่งล่อลวงเข้ามาเราไม่มีอะไรจะไปต่อสู้มันแต่พระเยซูการล่อลวงเข้ามาการต่อสู้เข้ามาเนี่ยพระองค์ใช้พระคำตีกลับไปทันทีสู้กลับไปทันทีสู้กลับไปทันทีนะเราจึงเห็นว่านะพระคำของพระเจ้าช่วยปกป้องและทำให้เป็นอาวุธที่ชนะนะฉะนั้นเราต้องอ่านและเชื่อฟังนะครับเราไปถึงอันที่4ผมข้ามไปถึงตรงนี้เลยนะครับจะเคลื่อนพระหัตถ์พระเจ้าได้อย่างไรนะปฐมกาลบทที่32-26ก็หลังจากที่เอซาวขอโทษยาโคบนะได้ต่อสู้กับพระเจ้านะและก็ถึงใกล้จะเช้าก็ทูตพระเจ้าบอกปล่อยเราไปเขาบอกว่าผมไม่ยอมนอกจากท่านจะอวยพรเขาจะเห็นยาโคบมาตรงนี้ก็คือว่าเมื่อก่อนเขาพึ่งตัวเองเขาสู้ด้วยตัวเองยาโคบเป็นชื่อของยาโคบก็ว่าเล่ห์เหลี่ยมหรือโกงหรือจะเอาชื่อออกไปแบบนั้นแต่เมื่อสู้กับพระเจ้านี้ในสุดเขาพบว่าตัวเองพึ่งกำลังตัวเองไม่ได้เพราะเขากำลังจะไปเจอพี่ชายและพี่ชายอาฆาตไว้ว่าเจอบันไดฆ่าเนี่ยจัดการเนี่ยเขาไม่รู้จะสู้อย่างไรนะเขาไม่มีคนที่มีกำลังพอจะสู้ได้ฉะนั้นในค่ำคืนวันนั้นเขารู้ว่าถ้าปล่อยพระเจ้าไปและยังพึ่งตัวเองอีกพินาศอย่างเดียวงั้นเขาไม่ยอมว่าต้องช่วยผมต้องอวยพรผมต้องช่วยผมต้องอวยพรผมนะไม่งั้นผมไม่ปล่อยนะจนในสุดพระเจ้าก็อวยพรเขาและก็เปลี่ยนชื่อเขาจากพึ่งตัวเองมาพึ่งพระเจ้านะเหมือนกันผมว่าบางครั้งในการอธิษฐานหรือการเดินกับพระเจ้ามันต้องสุดๆอย่างนั้นนะบางคนอธิษฐานแล้วมันไม่สุดเนาะแล้วก็มันยังนิดๆหน่อยๆคือถ้าอย่างนั้นผมรู้สึกว่าบางทีมันเป็นแค่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นว่าเราได้อธิษฐานแล้วหรือบางครั้งเป็นเหมือนปลอบใจตัวเองว่าฉันก็ยังอธิษฐานอยู่บ้านนะแต่มันไม่ได้ปั้มสู้กับพระเจ้าแบบสุดๆนะครับอาจจะว่าสถานการณ์ของเราไม่มาไม่ถึงเหมือนกับที่ยาโคบสุดๆเขารู้ว่าเจอพี่ตายแน่และไม่ได้ตายคนเดียวครอบครัวโดนหมดเลยฉะนั้นเขาไม่รู้จะทำยังไงในการจะสู้นั้นมีอย่างเดียวขอกับพระเจ้าปั้มกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าวิงวอนกับพระเจ้ายึดกับพระเจ้าไว้นะแล้วจะเป็นยังไงก็เป็นกันเพราะเขารู้ว่าตัวเองไม่ได้แล้วก็ขอเอาไปกับพระเจ้าก็ได้และมาถึงจุดนี้เขาทะลุออกไปอีกจุดหนึ่งแล้วและเมื่อเขาไปเจอพี่ชายเขานะครับก็กลายเป็นว่าพี่ชายเขาต้อนรับเขากอดเขาต้อนรับเขาเห็นไหมทุกสิ่งเปลี่ยนเมื่ออะไรเปลี่ยนเมื่อเราเปลี่ยน
และเราจะเปลี่ยนได้ยังไงเผชิญหน้าพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าต้องสู้กับพระเจ้านั้นในค่าย Encounter ผมว่าจุดที่เขาออกแบบและทำแบบนั้นก็คือว่าเพื่อจะให้เรามีเวลาต้องสู้กับพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้านั้นมันจะเปลี่ยนมุมมองความคิดของเรานะครับเพื่อจะมุมมองความคิดของเราเปลี่ยนสิ่งอื่นรอบๆข้างเราก็จะเปลี่ยนไม่อย่างนั้นไม่มีทางเปลี่ยนนะครับ5พึ่งพาพระเจ้าเมื่อยาโคบผ่านเปนูเอลดวงอาทิตย์ขึ้นเขาเดินขยโยกขยเยกก็เจ็บตะโพกนะนี่ได้กล่าวไปแล้วกำลังของเราหรือความสามารถของเราไม่สำคัญความเชื่อหรือกำลังในพระเจ้าสำคัญกว่าเนาะกำลังของเราประสบการณ์ของเราความสามารถของเราไม่สำคัญอะไรมากไม่สำคัญไม่ว่ามากหรือน้อยไม่ต้องไปติดอยู่ตรงนั้นบางคนรู้สึกมีมากก็เย่อหยิ่งแล้วก็ยึดไว้พยายามจะใช้ผมเองก็มีลักษณะอย่างนั้นที่ต้องระวังนะหรือบางคนก็จะมองตัวเองต่ำแล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่มีอะไรฉันไม่มีอะไรก็จะรู้สึกว่าท้อแท้หรือน้อยใจตัวเองนะครับก็จะมีตกขอบไปอย่างนั้นแต่ไม่ว่ามีมากหรือมีน้อยไม่สำคัญสำคัญก็คือว่าความเชื่อเราในพระเจ้าต่างหากนั่นสำคัญยึดพระเจ้าไว้จับพระเจ้าไว้นะครับและนั่นแหละจะนำเราให้ผ่านทะลุทะลวงทุกอย่างไปได้นะ2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อที่ 9 อ่านด้วยกันครับแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้วเพราะว่าเราแม้ในที่ไหนเดชของเราต้องมีฤทธิ์ขึ้นเป็นขนาดที่นั่นเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้าเพื่อให้เดชของพระคริสต์ได้อยู่ในข้าพเจ้าการที่คุณของเราก็มีพอครับเพราะคุณของพระเจ้ามีเพียงพอสำหรับเราทุกคนนะและตาแดงอยู่ที่ไหนที่เดชพระเจ้าจะเต็มขนาดอยู่ที่นั่นประชาผมมาแล้วเพลียแล้วเหงื่อออกมันเหมือนจะเป็นไข้นะแต่ตอนนี้รู้สึกสบายดีแล้วนะครับตาก็ระคายนิดหน่อยไม่มีอะไรมากตอนเช้าจะรู้สึกเยอะหน่อยแล้วตอนเช้ามานี่จะรู้สึกโอ้โหเทนไหวหรือเปล่าแล้วก็เหมือนจะเป็นไข้อยู่ 2-3 วันนี้เสียงแหบเสียงหายนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้านะตาแดงมีที่ไหนการฤทธิ์เดชพระเจ้าเต็มขนาดที่นี่นะในความอ่อนแอของเราจะเห็นฤทธิ์เดชพระเจ้ามากขึ้นในความอ่อนแอของเราจะเห็นพระคุณพระเจ้ามากขึ้นนะครับตราบใดที่เรายึดพระเจ้าไว้นะพระเจ้าไม่ปล่อยเราพระเจ้าจะพูดพระเจ้าจะช่วยพระเจ้าจะนำเรานะครับฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในตาแดงของข้าพเจ้าเพื่อฤทธิ์เดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้าแต่ขอให้หายไปใน1 อาทิตย์นะครับบางครั้งก็เนี่ยก็ความอ่อนแอนี่หลายคนก็ตีความว่าอาจารย์ปอโลมีปัญหาด้านตาเหมือนกันอาจารย์ปอโลก็บอกหรืออาจจะอย่างอื่นด้วยก็ได้นะครับเป็นหนามบางอย่างที่มีอยู่แล้วเราดูเหมือนบางทีก็เอาชนะมันยากนะครับแต่ให้รู้ว่าพระคุณของพระเจ้าฤทธิ์เดชพระเจ้ามีพอจะทำให้เราผ่านตรงนั้นไปได้นะครับงั้นไม่ว่าเรามีอะไรมากหรือมีอะไรน้อยความสามารถน้อยก็ไม่ต้องดูถูกตัวเองเพราะทุกอย่างที่เราจะเป็นไปได้ทะลุไปได้ชนะได้โดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าฉะนั้นจงเชื่อมั่นในพระเจ้านะดวงอาทิตย์ขึ้นวันใหม่มาถึงนะพระเจ้าทรงนำและโอกาสใหม่จะมาก้าวใหม่จะมานะเมื่อเราเดินไปกับพระเจ้าฟื้นฟูการดำเนินไปกับพระเจ้านะโลมบทที่ 12 ข้อที่ 2เนี่ยไม่อ่านนะครับความยากลำบากที่สุดอันหนึ่งของมนุษย์คือการเผชิญกับสิ่งที่เราไม่รู้เห็นด้วยไหมนะหลายครั้งทำให้เราไม่กล้าเดินเพราะเราไม่รู้อนาคตเป็นยังไงเราไม่กล้าตัดสินใจจะเลือกแบบนั้นแบบนี้ทั้งที่บางครั้งเรามีการดลใจอยู่นะเพราะว่าเราไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงนะแล้วสิ่งนั้นก่อให้เกิดความกลัวความไม่แน่ใจและความสงสัยตั้งแต่พระเจ้าสร้างเราพระเจ้าใส่วิญญาณแห่งชัยชนะนะให้กับเราฉะนั้นเราสามารถจะเริ่มต้นใหม่ในความคิดของเราอยู่เสมอเพื่อเราจะมีชัยชนะในฝ่ายวิญญาณนะครับมีไหมครับของเราไม่มีละของผมมีข้อที่ 7ฟื้นฟูการเดินไปกับพระเจ้าก็คือตรงนี้กำลังพยายามจะพูดว่าการดำเนินชีวิตกับไปในน้ำพระทัยของพระเจ้า
ก็อาจจะยากนะครับและบางครั้งยากเพราะว่าเราไม่รู้อนาคตมันจะเป็นยังไงเหมือนที่ตอนนั้นผมตัดสินใจจะออกไปรับใช้พระเจ้าคิดแล้วคิดอีกสู้แล้วสู้อีกนะครับเพราะว่าผมไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงและบางอย่างมันก็กลายเป็นภาพลบซึ่งผมมองผิดไปนะครับว่าผมไปเห็นแล้วผู้รับใช้เพราะผมเห็นอาจารย์ของผมเนี่ยร้องไห้บนธรรมาสน์อยู่หลายครั้งทำไมเป็นผู้รับใช้มันยากเย็นแสนเข็ญอย่างนี้นะแล้วก็เวลาผมไม่มาก็มาตามผมบ้างหรือว่าอะไรผมบ้างผมไม่ชอบนะครับมาอะไรเหมือนมาบังคับผมนะไม่อยากแล้วก็ผมก็เองก็เป็นคนที่ไม่ใช่แบบที่จะอะไรอย่างนั้นเพราะว่าผมคงไม่ได้เนี่ยแล้วก็เงินเดือนก็ไม่ดีนะครับหรืออะไรแบบนั้นเพราะในสมัยก่อนผู้รับใช้คือว่ามันไม่มีอะไรนะก็เหมือนที่ผมเคยเล่าผมออกมารับใช้ใหม่ๆแต่งงานแล้วเงินเดือนคนเดียวเพราะจำมันตายยังไม่ได้เงินเดือนก็ประหยัดแต่ก็มาถึงจุดนั้นผมรู้ว่าชีวิตของผมเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้รู้สึกขมขื่นอะไรนะแต่เป็นประสบการณ์ที่ดีที่ว่าผมผ่านมาได้โดยพระคุณของพระเจ้านะครับนั่นก็คือเราไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไงเมื่อเราจะเดินในน้ำพระทัยของพระเจ้าเราทำให้เรากลัวความไม่แน่ใจในความสงสัยมันก็ลุมเราแต่ว่าตอนนี้ได้หนุนใจว่าพระเจ้าใส่วิญญาณแห่งชัยชนะและการเริ่มต้นใหม่ในความคิดของเราอยู่เสมอเพื่อให้เรามีชัยในฝ่ายวิญญาณนั้นเราอย่ากลัวเพราะว่าประสบการณ์ทีละก้าวของผมในการเดินกับพระเจ้ามันก็มีล้มลุกคลุกคลานนะแต่ก็เก็บเล็กๆน้อยๆที่มันดีและมันก็หนุนใจผมเช่นว่าผมออกไปเรียนพระคริสตธรรมก็ขอทุนไปเพราะตอนนั้นบ้านกิจการไม่ดีผมก็มีเงินติดตัวไปหน่อยกระเป๋าใบเดียวแล้วออกไปไม่มีทุนไปเรียนเพราะต้องเสียนู่นเสียนี่อยู่บ้านก็ในช่วงแรกก็ลำบากและก็เป็นครั้งเดียวในชีวิตผมที่ตั้งแต่เป็นผู้รับใช้มาไปยืมเงินคนที่เป็นพี่สาวเป็นเหมือนถือเป็นเหมือนพี่มาจากคริสตจักรเดียวกันแต่เขาอยู่อีกที่หนึ่งขอยืม500 บาทเพราะไม่มีเงินจริงๆนะแต่ตอนหลังผมพยายามจะคืนนะเขาก็ไม่เอาแล้วเขาถวายให้แล้วก็อยู่ในโรงเรียนก็ลำบากนะครับบางมื้อก็ไม่ได้กินเพราะว่าวันอาทิตย์เขาไม่มีอาหารให้ไม่พอแล้วบางครั้งผมเดินจากไม่รู้ว่าเราจะรู้ว่าซอยคลิปซอยปราสาทขอดเนี่ยผมเดินไป3 ย่านประมาณสัก 2-3 กิโลเดินไปหมดวันอาทิตย์นี้ก็ไม่เป็นไรเป็นประสบการณ์ที่ดีในเวลาคิดย้อนกลับไปนะเดินไปเดินกลับนะไม่มีเงินค่ารถขึ้นรถเมล์ตอนนั้นสลึง1 บาท 1-2 บาทนี่แหละประมาณนี้นะขนาดต้องประหยัดขนาดนั้นนะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้พระพรให้พระคุณผ่านมาได้แล้วผมบอกจริงๆผมไม่ได้รู้สึกขมขื่นนะไม่มีความขมขื่นผมรู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีพระเจ้าฝึกผมอย่างนี้นะขอบคุณพระเจ้ามันทำให้ผมเองมีหัวใจสู้และเห็นพระเจ้าช่วยผมผ่านมาทีละขั้นก็ทำให้ผมรู้ว่าเมื่อเจอสิ่งที่ยากเมื่อไหร่ผมว่าพระเจ้านำผมผ่านมาแล้วพระเจ้าจะนำผมผ่านต่อไปพระเจ้าปกป้องผมมาแล้วพระเจ้าจะปกป้องกับทีละก้าวขึ้นไปนะครับฉะนั้นพระเจ้าให้วิญญาณแห่งชัยชนะอยู่ในชีวิตเราอย่ากลัวอย่าหวั่นมุ่งเดินต่อไปนะครับแต่ระวังเราจะต่างไปจากเดิมนะครับพระสิริของพระเจ้าจะมีมากขึ้นดัง2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 18นะครับเราต้องเข้าใจว่าพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตเราเป็นสิ่งดีนะหรือเป็นสิ่งที่ยอมรับได้หรือเป็นสิ่งสมบูรณ์นะก็เหมือนในหนังสือโรมบทที่2สิ่งดีสิ่งยอดเยี่ยมสิ่งอะไรชอบพระทัยนะก็คือมันมี3 ระดับก็มันก็ดีเหมือนกันหมดนะดีนะยอมรับได้หรือเป็นสิ่งสมบูรณ์ยิ่งคำว่าสมบูรณ์หมายถึงพระเจ้าไม่ได้ทิ้งอะไรให้ทำไม่เสร็จหรือสมบูรณ์หมายถึงว่าพระเจ้าจะทำให้ในชีวิตเราให้ดีที่สุดนะครับสิ่งต่างๆในโลกนี้จะผ่านไปแต่น้ำพระทัยของพระเจ้าจะยั่งยืนอยู่เป็นนิจนิรันดร์นะเราจะพบความสมบูรณ์ในพระเจ้าพบการอัศจรรย์ในพระเจ้านั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจของคุณที่จะได้ยินเสียงของพระเจ้าและพระวิญญาณจะนำเรา
และเราจะพร้อมจะเชื่อฟังหรือไม่เราจะมาดำเนินในฝ่ายวิญญาณหรือจะดำเนินชีวิตในเนื้อหนังดำเนินชีวิตในมิติที่เหนือธรรมชาติหรือดำเนินชีวิตตามสภาพแวดล้อมที่มันเป็นพระเจ้ามีแผนการสำหรับเราที่ดีและยอดเยี่ยมและถ้าเรายินดีร่วมมือกับพระองค์เชื่อฟังพระองค์ไปกับพระองค์สิ่งดีสิ่งใหญ่สิ่งยอดเยี่ยมจะเกิดขึ้นอาเมนไหมครับมาเรายิ้มคิดด้วยกันอธิษฐานด้วยกันนะใคร